เราจะเห็นว่าไปตรงไหนมันมีแต่ความสงบศิลปะวัฒนธรรมนะคะมันเยอะมากๆเลยสุโขทัยถึงมีชื่อว่ารุ่งอรุณแห่งความสุขเพราะว่าคนมีความสุขจริงๆแล้วมันคือ sleeping town ที่มีเสน่ห์มากๆเลยคนสุโขทัยช่างคิดช่างคิดแล้วรักในวัฒนธรรมของตัวเองเรารักสุโขทัยเมืองที่นี่มันน่ารักเราอยู่กันแบบว่ารู้จักกันหมดเป็นเมืองเล็กๆไปไหนมาไหนคุยกันหมดรู้จักกันหมดสโลไลท์ตาตอนยอนมากความสุขของความเป็นสุโขทัยที่มันเป็นชื่อเมืองมันถูกแผ่กระจายไปโดยที่เป็นเรื่องปกติของคนที่นี่เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่คือตอนแรกเรารู้สึกว่าเขาสร้างภาพหรือเปล่าวะแต่พอมันเกิดขึ้นกับทุกคนมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละเพราะว่าเรามีลำคลองหลังบ้านแล้วก็มีแบบวิถีธรรมชาติเลยคือไม่ได้ปรุงแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำโฮมสเตย์เราได้รื้อฟื้นภูมิปัญญามาส่วนหนึ่งที่หายไปที่เราแบบอันนี้ก็จะเลือนหายไปแล้วนะในเรื่องของการทอผ้าในเรื่องของการสานกล่องข้าวเองเราต้องส่งต่อไม้ให้กับเด็กรุ่นใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้ลูกหลานเรากลับมาบ้านเราอยากจะสร้างถ้าเข้ามาเนี่ยไปอยู่บ้านก็ได้นี่ก็มีรายได้นะสามารถอยู่ได้แบบสบายไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครอันที่2ก็คือเราได้พบปะผู้คนและได้มีเพื่อนด้วยแล้วก็ชวนแม่ๆนะคะเข้ามาทำกิจกรรมกันเพราะว่าเราดูบางคนก็เหมือนเขาจะเหงาอะค่ะอยากให้ผู้คนได้มาสัมผัสวิถีวัฒนธรรมของเราความเป็นอยู่ของเราอาหารพื้นถิ่นของเราที่เราทำมานั่งวิเคราะห์กันดูขุมทองที่เรามีอยู่เนี่ยอันแรกก็คือมรดกโลกสมัยราชวงศ์พระล่วงได้สร้างขึ้นมาคือเป็นโบราณสถานซึ่งมันมีตำนานประวัติเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายแต่ขุมทองอันที่2ที่เราเจอก็คือวิถีชีวิตที่อยู่ในชุมชนเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะดึงออกมาแล้วมาร้อยเรียงให้มันเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวโดยชุมชนอยากเห็นชาวบ้านมีความสุขที่ได้เงินจากการท่องเที่ยวไปหาสิ่งโบราณแล้วก็เลยกลับมานั่งคิดว่าถ้าเราย้อนกลับไปโหยหาเหมือนกันแล้วดึงกลับมาให้นักท่องเที่ยวได้มาเห็นตัวตนของคนเมืองเก่าในยุคโบราณจนปัจจุบันนี้มันยังมีอยู่เนี่ยแต่ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลรักษามันจะหายไปเรื่อยๆมาเมืองเก่าสุโขทัยนะครับสุขแรกเลยที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเลยก็คือตักบาตรรับรุ่งอรุณที่สะพานบุญตรงวัดตะบางทองแต่สุขที่2เนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ชาวบ้านเขายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนักท่องเที่ยวเข้ามาเรียนรู้กับเขาได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาของเขาให้กับนักท่องเที่ยวภูมิปัญญามันอยู่ในสมองครับมันอยู่ในตัวของเขาอยู่ในสายเลือดของเขาการท่องเที่ยวชุมชนมันไม่ใช่เรื่องของการปรุงแต่งมันเป็นเรื่องของซื่อๆตรงๆทำยังไงก็บอกอย่างนั้นหาความพอดีให้ชีวิตด้วยอาชีพที่เราเคยทำมันก็เลยเกิดเป็นคนที่เป็นนักทำสื่อนักสื่อสารขึ้นมาแต่จะทำยังไงให้สิ่งที่เราผ่านมาทั้งชีวิตเรื่องการสร้างคุณค่าให้กับสังคมด้วยมันถูกถ่ายทอดออกมาผ่านการเป็นนักสื่อสารของเราตอนนี้มันก็เลยกลายมาเป็นริมรถให้รู้รากที่เราจะสื่อสารเรื่องภูมิปัญญาวิถีชีวิตวัฒนธรรมผ่านการทำแบรนด์ผ่านสื่ออย่างเช่นเรามาทำเรื่องน้ำตาลโตนดนะครับตอนนี้ก็ผ่านมา2 ปีครับกว่าจะเริ่มเป็นสินค้าโดยที่ชุมชนเขาก็ไม่ได้บอกว่าอันนี้มันผิดนะผิดกับที่ชุมชนเคยทำนะอะไรมันก็คือมีความเคารพในแหล่งที่มาเนาะแล้วก็เล่าอย่างสิ่งที่เขาเป็นเป้าหมายจริงๆของริมรถให้รู้ว่าเราอยากจะถอยตัวเองออกมาแล้วสุดท้ายสิ่งที่จะไว้ให้ชาวบ้านก็คือเขาสามารถทำแบรนด์ของเขาได้เองเราตั้งบริษัทมาหลายปีแล้วเนาะพัฒนาเมืองก็เริ่มจากพรรคพวกกันนี้แหละใครที่รักสุโขทัยเนี่ยก็มาลงทุนตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็ทำกิจกรรมเมืองทำอะไรที่ว่าจะช่วยให้เมืองขับเคลื่อนไปข้างหน้าผมคิดว่าเป้าหมายเราอยากให้คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ดีขึ้นผมว่าไม่ใช่ผมคนเดียวน้องๆในทีมทุกคนในพัฒนาเมืองคิดเหมือนกันว่าเรารักสุโขทัยเมืองที่นี่มันน่ารักเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยากอยู่ที่นี่เราไม่ได้อยากย้ายไปอยู่ที่อื่นเราอยากให้คนที่นี่เติบโตอยากให้เมืองเติบโตมีชีวิตที่ดีขึ้นสุโขทัยเนี่ยเราทำหลายอย่างมากเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำแล้วไม่สำเร็จแต่ว่าสุโขทัยคือบ้านเราเราพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นมีอยู่ครั้งหนึ่งเราจัดงานที่นี่แหละเราก็ให้ทุกคนเขียนเนาะอยากได้อะไรมีความคิดเห็นยังไงมีป้าคนหนึ่งเขียนอยากให้ลูกกลับบ้านอ่านแล้วน้ำตาจะไหลอะไรพวกนี้เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วมันไม่ทำให้เราหมดกำลังใจมันซัพพอร์ตเราให้เราไปต่อปี2 ปีนี้เราจะมองโปรเจกต์ที่เราทำมาทั้งหมดจะเริ่มกลับมาแล้วเริ่มเป็นประโยชน์ต่อคนละเป็นประโยชน์ต่อคนที่นี่ด้วยเห็นงานแล้วเราอยากทำมันรักมันฝังใจมันอยากทำแล้วมันมีสมาธิมันมีความสุขได้ตังค์ด้วย ทำแล้วมีความสุขมากทำใช้แล้วก็ทำขายมันมีรายได้คือเปนี่มีออเดอร์มาทั้งปีดีมากก็เลยจับตรงนี้เลยภู
ผู้คนที่มาชมมาดูอ่ะเขาเห็นอ๋ออันนี้สวยอันนี้แปลกคือเราจะพัฒนารูปแบบออกมาให้มันพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอ่ะทำงานทุกชิ้นเราใส่ใจ เรารายละเอียดในเราใส่ใจเรารักในงานที่เราทำคือเราใส่ใจทุกอย่างเขารู้สึกได้จากงานรายละเอียดลวดลายที่เราทำถึงถูกแค่ไหนก็ต้องทำให้ดีที่สุดคือทุกอย่างฝังอยู่ในหัวอยากจะเอาออกมาเผยแพร่ให้ผู้คนได้เห็นได้รู้ว่าอันนี้คืออย่างนี้จ้ะ ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยในกรุงสุโขทัยเนี่ยนะคะที่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมค่อนข้างสูงมากๆเลยเราด้วยความที่เป็นคนที่ยุคใหม่ แล้วก็อยากจะอนุรักษ์ตรงนี้ไม่ให้หายไปนะคะ ก็ยังคงทำอยู่แล้วก็ใส่ความสมัยใหม่เข้าไปเป็นงานของกเนชาสังคโลกนะคะด้วยความที่เป็นงานแฮนด์เมด100%งานปราณีตศิลป์มันต้องใช้ใจทำจริงๆต้องเป็นความเพียรเพราะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยทำด้วยมือทุกขั้นตอนนะคะมีความละเอียดมีดีเทลเยอะมากแล้วที่สำคัญคุณจะต้องใช้ฝีมือจริงๆอย่างการปั้นเนี่ยคะเราไม่ได้ใช้บล็อกขึ้นสดๆเลยทีละชิ้นทีละชิ้นต้องอาศัยฝีมือและความอดทนและใจที่มุ่งมั่นสูงมากค่ะ ลูกตุยไข่โอ่งขนมจานบ้าบินขนมมะแกงขนมหอขนมแจงขนมกล้วยข้าวต้มมัดขนมเจียนขนมเก๋งทำได้ก็ทำเราทำมานานแล้วเนาะคนกินเขาก็ติดมาซื้อกันตลอดต้องเป็นหน้าเนาแล้วก็หน้าเขาทำนานี่แหละเขาไปกันนากันไงเขาไปไล่ไปนากันเขาก็แวะซื้อเอาไปกินแล้วเขาเกี่ยวข้าวกันไถนาทำนาแล้วมันเป็นทางผ่านเนาะตีห้านี่ก็ได้ขายแล้วเตรียมของลูกกันตีสองยายก็จำจากของเก่าอะเนาะจากพ่อย่าตายาย เริ่มต้นก็ทำเล็กๆอาหารเราก็ยังไม่ได้มีเมนูปลาอะไรอะมีหอยอบมีอะไรไปเรื่อยเปื่อยตอนหลังเราเห็นว่าปลาบ้านเราเยอะเราก็เริ่มขายปลาชาวบ้านเขาหามาเนาะก็ลงขายมาขายทีนี้ผลตอบรับมันก็ดีคนชอบอะไรอย่างเงี้ยถ้าฤดูกาลไหนฤดูกาลที่ว่าจะมีปลากล้วยปลาทองปลาหมูอะไรนี่ต้องเป็นน้ำเต็มฝั่งปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งของสุโขทัยนะป้าก็จะขายประมาณ2 เดือนหมดป้าก็หยุดขายแล้วหยุดขายแล้วก็ขายปลาอื่นเป็นปลาเนื้ออ่อนปลากดเหลืองปลากดคังปลาขาวไม่มีใครสอนหรอกป้าก็เกิดที่นี่อ่ะก็เห็นมาตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วตัวเองก็ไปซ้อนเองอะไรเองก็เห็นอยู่ไงอยู่กับปลามาตลอดก็เลยมาขายปลามันอร่อยปลาสุโขทัยเนาะป้าแอ๊กก็จะใช้วันหนึ่งไม่กี่ตัวหมดแล้วหมดเลยรุ่งขึ้นเอาใหม่สดทุกวันอะไรประมาณนั้นป้านี่เน้นเลยถ้าไม่สดไม่ขายสมมุติว่าเจอปลาไม่ดีเราก็ไม่เอาขายแล้วเรารู้อยู่กับใจว่ามันไม่สดแล้วเราจะไปให้เขาได้ไงคนสุโขทัยเป็นคนคราฟเป็นคนที่ช่างประดิษฐ์ประดอยอันนี้จากการอยู่ในชุมชนเองอะค่ะเวลาเขาจะทำอะไรอะต้องมีดอกไม้ต้องมีอะไรไปวัดไปไหว้พระอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าด้วยวิถีแบบต้าตอนยอนของเราไงคะเขาก็จะคิดแบบทุกคนก็จะมีไอเดียต่างๆที่จะมาแสดงออกพอเราเปิดเวทีให้เขาเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเผยตัวตนเราดูงานศิลปะเราดูสิ่งรอบตัวที่อยู่สุโขทัยมันจะเห็นได้เลยว่าความสุขของคนปรากฏอยู่ในนั้นคนที่ทำงานออกมาได้ขนาดนั้นความละเอียดละออละเมียดละไมและความช่างสังเกตมันจะอยู่ในความเป็นคนสุโขทัยน้ำตาลเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันคืองานคราฟต์ชั้นดีเลยแล้วเราพยายามจะใช้คำว่าคนทำตาลเป็นปราดตาลนะเพราะว่าเขาทำงานคราฟต์ที่แบบโอ้โหเขามีตั้งแต่การคิดเลยว่าจะต้องวางแผนจัดการต้นตาลจำนวนหนึ่งของเขายังไงมีระเบียบวินัยเบื้องหลังของศิลปินที่ประสบความสำเร็จทุกคนมีระเบียบวินัยคนทำตาเนี่ยจะต้องขึ้นตาตรงเวลาถ้าขึ้นผิดเวลา1 ครั้งไปเริ่มนับฤดูใหม่เลยในปีหน้าคนขึ้นตาลที่เนี่ยถึงแม้จะมีน้อยแต่ละคนมีฝีมือในการปาดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้นตาลที่เนี่ยถ้าใครปาดผิดมือน้ำตาลไม่ออกครับพอไหม ที่ไม่ยุดก็กลัวลูกค้าไม่ได้กินมาแล้วไม่ได้กินไงคิดหวังอ่ะ ก็ไม่อยากมาแกมาก็ไม่ทำเงี้ย ทำเหมือนเดิมทุกวันมีความสุขวันไหนเหนื่อยแล้วก็ทำน้อยลงมาหน่อยอะไรเงี้ยไม่มีเลยแหละไม่ใช่ไม่ค่อยมีคนทำไม่มีเลยพวกลูกตุยพวกเนี้ยเพราะว่ามันต้องใส่ใจอ่ะจะมาทำเล่นๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้อ่ะภูมิใจจ้ะภูมิใจได้สืบทอดขนมสุโขทัยเดี๋ยวมันจะหายสาบสูญไปก็มีความสุขไงมีความสุขกับที่มีลูกค้ามาหาเรา
เหมือนญาติป้าไงป้าก็ทำอาหารให้มีความสุขเขาบอกอร่อยป้าอร่อยป้าสวัสดีค่ะจะไปกันสวัสดีกันเนี่ยเหมือนเธอเงี้ยถ้าเขาอร่อยเราก็มีความสุขอะเราก็จะทำจนทำไม่ไหวเพราะติดลูกค้าไงคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดถึงความสุขของการทำงานที่มันทำเพื่อคนอื่นไปด้วยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอกว่าเรายิ้มได้หรือเราอะไรแต่ในอนาคตสิ่งเหล่านี้สิ่งที่รุ่นปู่ย่าตายายเราทำมาแล้วมันไม่หายไปในรุ่นเรา มันคือความสุขที่ก็เรียกว่าความสุขก็ได้เพราะว่ามันไม่จบที่รุ่นเรา ความสุขตรงที่บอกว่าได้เห็นนักท่องเที่ยวกับชาวบ้านตกลงเรื่องราคากันแล้ว พอใจที่จะซื้อหลายๆ คนบอกว่าทำไมมันถูกจังแต่ชาวบ้านบอกว่าฉันอยู่แค่นี้ได้เขาก็ขายราคานี้เห็นรอยยิ้มผมว่าแค่นี้ผมก็พอใจแล้วมาเที่ยวสุโขทัยคุณจะเจอความสุขที่อยู่ในสุขอีกทีนี่คือสิ่งที่ผมทำเรื่องท่องเที่ยวรวมชวนมาแล้วได้อะไรมันได้ความสุข เสน่ห์ของผู้คนนะคะของที่นี่นะคะแล้วก็ธรรมชาติที่เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเขาก็บอกว่าเหมือนมาเที่ยวบ้านญาติเลยอ่ะเขาจะบอกแค่นี้เหมือนมาเที่ยวบ้านญาติคือมีอะไรก็เอานี่ไปด้วยนะเอาวันนั้นไปด้วยนะกินลาบอร่อยดีอะไรเงี้ยแม่บ้านก็แม่ครัวก็จะยิ้มเชฟก็จะยิ้ม มันคือความสงบสุขสงบแบบสงบจิตสงบใจอะค่ะไปไหนมีแต่วัดคุณจะเห็นเจดีย์เห็นวัดวาที่มีความสงบสุขมากๆนะคะบ้านเมืองที่เป็นระเบียบเรียบร้อยอยากจะให้สุโขทัยคงความเป็นสุโขทัยที่มีเสน่ห์ไว้คืออยากให้คนต่างจังหวัดที่เข้ามาเขาได้รู้ว่าวิถีชีวิตของคนสุโขทัยดั้งเดิมเป็นอย่างนี้แต่ณบัดเนี่ยคือเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองสร้างสรรค์เป็นเมืองที่น่าเรียนรู้น่าอยู่น่ามาสัมผัสการเริ่มต้นใหม่ๆความสุขเราเหมือนรุ่นอรุณแห่งความสุขเนาะคุณมาพักที่นี่แล้วก็คุณเริ่มต้นใหม่ที่นี่เริ่มมีความสุขใหม่ที่นี่แล้วเป็นเมืองที่น่ารักคนที่นี่พร้อมที่จะซัพพอร์ตคุณผมมองว่าสุโขทัยเนี่ยควรเป็นแบบนี้แหละค่อยๆพัฒนาไปทีละนิดสร้างความเป็นเนื้อแท้ตัวตนของตัวเองขึ้นมาเนาะไม่ต้องไปเปลี่ยนไปเป็นแบบว่าเมืองแห่งเทคโนโลยีเมืองแห่งคอมเมอร์เชียลเมืองการท่องเที่ยวมากมายค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมว่าทุกคนโหยหาความเป็นแบบสุโขทัยเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเยอะหรอกเราพยายามรักษาของเราไว้ในขณะที่โลกเปลี่ยนไปหมดแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะกลายเป็นไข่มุกเราจะกลายเป็นเพชรที่ทุกคนมองหา